รอแป๊บนึงว่ะยังมีลูกโป่งอีกเดี๋ยวอย่างนี้ไม่จบไปไหนแล้วโอ้โหต้องไปไกลมากมองไม่เห็นแล้วดูมีอีกปล่อยอีกรอบเมื่อกี้ขอลูกขอนักลูกเอาส่งมาหน่อยมาไปดูพี่ปานแล้วจับพี่ยังไม่จับอะไรเนี่ยก็แปลโอเคไปปล่อยมันแสบแสบใครแสบตาย